นั่นน่ะสิสวัสดีค่ะเช้าวันใหม่นะคะ เริ่มต้นที่รุสรามเช้าวันนี้นะคะพวกเราเดินทางด้วยรถรางนะคะจากตัวเมืองมิวนิกนะคะมายังปราสาทนิมเฟนบวกสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ชโลสนิมเฟนบวกนะคะเรากำลังเดินเข้าไปในตัวปราสาทกันนะคะไปดูด้วยกันเลยจ้าสามสาวเดินล่วงหน้าไปก่อนแล้วเจอสาวไหนยืนอยู่เนี่ยปราสาทนิมเฟนบวกนะคะเป็นปราสาทฤดูร้อนนะคะของพระราชวงศ์ผู้ปกครองรัฐบาวาเรียนะคะตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองมิวนิกสร้างขึ้นในปี 1664 นะคะเพื่อต้อนรับการประสูติของรัชทายาทแม็กซ์เอมานูเอลนะคะซึ่งเป็นพระราชโอรสของเจ้าผู้ครองนครรัฐบาวาเรียนะคะเฟอร์ดินานด์มาเรียนะคะกับพระนางอันเดเลียตแห่งซาวอยหลังจากที่ทั้งสองพระองค์นะคะได้พิเศษสมรสกันมายาวนานถึง10 ปีนะคะเพิ่งจะมีพระราชโอรสองค์แรกนะคะพระราชวังนะคะจะแบ่งเป็น3ส่วนหลักๆด้วยกันนะคะคือ1ในส่วนของพระราชวังและพิพิธภัณฑ์นะคะ2ก็คือพิพิธภัณฑ์เครื่องลายครามนะคะและ3ก็คือในส่วนของสวนของพระราชวังค่ะด้านหน้าของพระราชวังนะคะก็จะมีหงส์อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเลยค่ะที่นี่ไม่มีใครทำอะไรนะคะก็ถือว่าหงส์นี่เป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังไปแล้วนะคะสวยงามมากเลยค่ะทุกคนหงส์พวกนี้นะคะเขาคุ้นเคยกับคนมากนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ค่อยสนว่าเราจะทำอะไรแต่ว่าอย่าเข้าไปใกล้มากนะคะเพราะว่าเขาจะห่วงพื้นที่ค่ะเดี๋ยวเขาจะมาจิกเอาถ่ายกับหงส์นะคะนอนนิ่งเลยปราสาทนี้มาหลายรอบแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่เคยมาถ่ายวิดีโอเลยวันนี้ถือว่าโอกาสดีนะคะได้มาถ่ายวิดีโอให้ทุกคนชมกันพวกเรานะคะเดินทางกันมาแต่เช้านะคะแต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเยอะเหมือนกันนะคะด้านหน้าปราสาทก็มีดอกไม้สวยเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูด้านในกันมีสวนกว้างเลยค่ะที่นี่มีทั้งหงส์และห่านนะคะเยอะแยะไปหมดเลยค่ะดูสินอนเรียงรายกันอาบแดดยามเช้านี่เป็นวันอาทิตย์นะคะแต่นักท่องเที่ยวก็เยอะเลยค่ะหลายๆคนก็มาเที่ยวกัน ท
เราเดินชมเฉพาะด้านนอกนะคะไม่ได้เข้าไปชมในส่วนของตัวปราสาทนะคะเนื่องจากว่าเวลาไม่พอค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่สวนนะคะเห็นไหมสวนอยู่ด้านหลังนะคะสวยมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวถ่ายภาพมุมสูงให้ชมกันนะคะทุกคนอยู่บนนี้มองเห็นสวนด้านล่างนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะตอนนี้แดดออกแล้วนะคะท้องฟ้าสดใสเลยภายในสวนของพระราชวังนะคะก็จะมีห่านสายพันธุ์แคนาดานะคะที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ค่ะทำไมหน้าดำอ่ะไม่ใช้ครีมกันแดดเหรอห่านที่เนี่ยสวนสวยมากๆเลยค่ะทุกคนดอกไม้สีม่วงขาวสวยจังเลยกับแก๊งของเรานะคะนี่แดดออกนะคะยิ่งเพิ่มความสวยเข้าไปอีกท้องฟ้าสีสวยมากค่ะตรงนี้มีเรือรับจ้างด้วยนะคะโอ้สวยงามอย่างกับอิตาลีเลยน่ารักเรากำลังเดินเข้ามาในป่านะคะที่อยู่ข้างๆกับสวนในปราสาทนะคะเข้ามาเราก็จ๊ะเอ๊กับน้องกวางยืนรอรับเลยอ้าวหนีไปเลยสรุปเราเข้าไปไม่ได้นะคะประตูปิดนะคะวันนี้กลับคืนโอเคตอนนี้เรามีไก่ไก่สำรองนะคะตามนี้เข้ามาค่ะเดี๋ยวหลงก็รู้ค่ะตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำเป็ดสำคัญกว่าข่อยเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
ำลังเดินกลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวในเมืองกันต่อจ้ะตามไปค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันค่ะบ๊ายบาย